the queen of all the team. She's the woman that I know. She's the woman that loves me something. Be-bop-a-loo-loo, she's my baby. Be-bop-a-loo-loo, I don't mean you maybe. Be-bop-a-loo-loo. เดี๋ยววันนี้มาดูการเปลี่ยนได้นะครับสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ค่อยคุ้นกับการเปลี่ยนได้นะครับก่อนอื่นนะครับยกเพื่อจะดันตีนผีขึ้นนะพอตีนผีลอยแล้วก็เลื่อนใจตัวข้างหลังไว้ปล่อยเข่าแล้วก็เอาออกนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการดึงได้ทั้งหมดออกมาได้จับแค่นี้แล้วก็เอาได้ล่างออกแกะสลักหยิบขึ้นมาค่อยๆเอาออกทีนี้เราก็ม้วนมันออกมาค่อยๆผมจะใช้ได้สีชมพูช็อกกิ้งพิงค์เนาะเพราะว่าจะได้เห็นขั้นตอนอะไรชัดเจนแล้วก็หยิบได้มาถ้าปลายได้มันแตกเราก็ใช้กรรไกรเล็บก่อนก็ร้อยเข้าดึงออกมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกรอได้กันนะครับทีนี้เราก็มากรอได้โดยเราร้อยได้เข้าตัวกรอได้ที่อยู่ติดกับจักรนะครับสอดเข้าฉิ่งไปแล้วเราก็ดึงให้แน่นๆผ่านฉิ่งเสร็จแล้วเราจับตัวนี้เพื่อที่พันได้ล่างเข้าไปนะครับพันจนมันแน่นได้ที่นะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปแต่ใส่แบบหงายนะครับไม่ใส่แบบคว่ำใส่แบบคว่ำจะเข้าไม่ได้ใส่เข้าไปแล้วทีนี้เศษได้ที่เหลือนี่นะครับพยายามตัดให้สั้นที่สุดจะได้มีปัญหาตอนเย็บได้นะครับแล้วเราก็จับมันเข้าไปเปิดสวิตช์จับปรับความเร็วมอเตอร์ทีนี้ครับตีนผีต้องถูกยกไว้อยู่ตลอดเวลาป้องกันการที่เข็มมันอาจจะหักได้จากการเกี่ยวของตัวโรตารี่นะครับทีนี้ก็ถีบนะครับแล้วเร่งความเร็วขึ้นแล้วเร่งขึ้นอีกแล้วมันจะเด้งออกถ้าเต็มแล้วนี่เราก็ตัดจะเห็นว่าพอด้านมันถูกยืดมันก็เลยเป็นปมแล้วก็คลี่มันออกมาร้อยเข้าเสาเข็มบนนะครับเมื่อมีปมแล้วก็ตัดออกแล้วก็ร้อยผ่านชิงบนนะครับชิงบนที่1พยายามดึงให้เข้าอยู่ใจกลางชิงนะครับชิงบนที่2เหมือนกันดึงให้อยู่กลางชิงแล้วก็ตัวกระตุกได้ใส่เข็มเนี่ยฮะแทงเข้าไปควักมันขึ้นมาเรียบร้อยหลังจากนี้แล้วเราก็ใส่ตัวกระตุกได้นะครับห้ามพลาดแม้แต่ขั้นตอนเดียวพลาดมา
ไปหนึ่งตำแหน่งทำให้งานเสียได้นะครับเย็บไปนานๆเนี่ยทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับก็ร้อยลงกลางเสาเข็มนะครับทีนี้เราก็ปล่อยตีนผีลงแล้วก็ร้อยเข้าเข็มจากข้างนอกมาด้านในแบบนี้นะครับเมื่อถ้ามันถูกต้องแล้วยกตีนผีขึ้นมาดึงโอเคก็ถือว่าใช้ได้ทีนี้ถ้ามาดูใส่ได้ล่างกันผมก็ถอดมาจากที่คอได้ดึงมาใส่ได้ล่างเข้ากระโหลกนะครับแล้วก็ทีนี้มาใส่ได้ล่างเข้ากระโหลกนะครับมันจะมีเขี้ยวตรงนี้อยู่นะครับเราก็ลากมันเข้ามาเราต้องดึงผ่านเหล็กที่หนีบอย่างเงี้ยมันทำตัวเป็นเหมือนชิ่งนะครับพยายามลากเข้าไปแต่ถ้ามันลากไม่ได้นะครับใช้วิธีกลับด้านของได้นะครับมันจะมีแรงดึงแรงงับนะเหมือนหลักฟิสิกส์แล้วเราก็ดึงเข้ามาช้าๆเข้ามาได้แล้วเรากลับได้อีกทีนะครับกลับด้านอีกทีเพื่อที่จะให้มันโฟลว์ไปตามทิศทางอย่าลืมที่ต้องให้ได้ตัวเนี้ยอยู่ในร่องตัวนี้ตลอดเวลานะครับแล้วเราก็สวมเข้าไปติดล็อกทีนี้เราก็จะดึงได้ล่างขึ้นมาให้อยู่ตรงกลางนะครับโดยเราจะจับที่จานหมุนนะครับแล้วเราก็จะเริ่มหมุนทีนี้เวลาเราหมุนที่จานนี้ครับเราสังเกตเห็นว่าโรตารี่ก็จะหมุนมันจะเข้าไปเกี่ยวได้มาแล้วนะครับมือเราก็จับไว้ตัวนี้จะเป็นตัวดึงให้ได้ล่างโผล่ขึ้นมาเราก็หยิบมันออกมายกเจนผีขึ้นทิ้งได้ไปข้างหลังปิดฝาเสร็จแล้วทีนี้จะมาลองเช็คงานกันว่าฝีเข็มโอเคหรือเปล่านะครับเราก็ยกเจนผีขึ้นใส่งานเข้าไปค่อยๆหมุนเข็มลงมาช้าๆปักเราจะหมุนจนกว่าตีนผีหลังนี่ครับของจากคอม้ากระบอกนอนตัวเนี้ยนะครับเหยียบในขณะที่กำลังเหยียบอยู่เข็มกำลังจะลงแล้วเราจะถีบงานถีบจักรกันนะครับทีนี้เราก็ถีบนะครับถีบเรือเข็มเสร็จแล้วนะครับหยุดให้เข็มอยู่ในจังหวะที่กำลังจะลงเท่านั้นนะครับเข็มขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่ให้เข็มอยู่กำลังจะลงเหมือนกำลังเย็บนะครับแล้วเราก็ยกเส้นผีขึ้นดึงงานด้านข้างกดลงนะครับแล้วก็ตัดให้มันยาวหน่อยไม่ตัดตึงนะครับตัดตึงได้มันจะแตกนะครับเราก็ตัดอย่างนี้มาดูกันนะครับฝีเข็มเรียบร้อยได้บนได้ล่างโอเคพร้อมใช้ครับ